นกตุ้มเรื่องอะไรวะเนี่ยมันเป็นลูกนกตุ้มเลี้ยงได้นะ ว่ามันเนี่ยวะได้อีก1 ตัวแล้วครับเป็น3 ตัวแล้วนกเป็น3 ตัวแล้วอ่ะได้เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงป่าน้อยป่าน้อยใช่ละกลับบ้านแล้วปลาลูกคอกหน่อยปลาลูกคอกตัวน้อยมันอยู่นี่ละกันเจ้าย่ำรอดมีละยุบมีละตอนพวกนี้ไปกี่เลี้ยวเนี่ยเว้ยสู้นะสู้กล้องเลยคือตัวน้อยๆนึงใครผมใครมั้งน่ะคือสีโซ่ทองลองเจมส่งไปใส่ในฝันเลยส่งไปฝันชอบตัวแล้ว
โอ้ปลาเต็มเลยมีเต่าน้อยเลยเนี่ยบอกเลยโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่